วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้าน I House นะครับอยู่ในลาดพร้าวซอย31ครับแล้วก็ด้านข้างผมนี่คือพี่แตนนะครับเป็นสถาปนิกของบ้านหลังนี้สวัสดีครับพี่แตนครับสวัสดีครับผมหลายคนอาจจะคุ้นหน้าพี่แตนนะฮะเป็นรุ่นพี่คณะผมเป็นรุ่นพี่ที่ถาปัตจุฬาแล้วก็เคยสัมภาษณ์กันในบ้านท่าสวนแล้วนะพี่ครับผมบ้านนี้นี่เพิ่งเสร็จเลยใช่ไหมพี่ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนเลยบริษัทพี่แตนก็คือชื่อว่า Green the Well พี่ใช่ครับแล้วก็ผมรู้แล้วว่าพี่ให้ความสำคัญเรื่องของ Green เรื่องของพลังงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่อีกคำหนึ่งที่แบบเราได้คุยกันล่าสุดเรารู้สึกว่าพี่ให้ความสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตคือคำว่า Dwell การอยู่อาศัยเนี่ยพี่จริงๆเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ well-being เนาะถ้าตีออกมาจริงๆผมมองว่าการออกแบบบ้านเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเป็น first priority หรือความสำคัญอันดับหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคือฟังก์ชันหรือเปล่ามันคือความสวยงามหรือเปล่าแต่สำหรับผมมองว่าหัวใจของบ้านมันคือความสุขของคนที่อยู่อาศัยในบ้านนะครับซึ่งเราก็เลยเอาจุดเนี้ยมาเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบแล้วเรื่องของฟังก์ชันก็ตามมาเรื่องของความสวยงามก็ตามมาวิธีการออกแบบของเราจริงๆเนี่ยคือเราเริ่มจากการที่เราสัมภาษณ์เจ้าของบ้านให้เห็นถึงความต้องการว่าเขาใช้ชีวิตยังไงเขาอยากจะเลี้ยงดูลูกยังไงในบ้านอยากที่จะมีเวลาวันหยุดใช้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันบ้างทำที่ไหนนะครับซึ่งอันเนี้ยแต่ละครอบครัวจะค่อนข้างแตกต่างกันครับจริงๆอันเนี้ยผมเคยได้ยินแล้วเพราะว่าอย่างแฟนผมเองก็ต้องเป็นสถาปนิกแล้วก็นอกจากแต่แล้วเนี่ยผมจะรู้ว่าแบบสถาปนิกหลายคนอ่ะเขาจะต้องมีแบบสอบถามที่แบบบางทีให้ทำเป็นหน้าเลยนะพี่คือเรียกได้ว่าเจ้าของบ้านเหนื่อยเลยอ่ะปกติเนี่ยเวลาผมสัมภาษณ์ก็จะมาสัมภาษณ์ทีละคนก็คือเอายูเซอร์ในบ้านแต่ละคนมานั่งคุยกันสอบปากคำนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าสอบปากคำหรอกเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์เพื่อให้เห็นถึงบุคลิกถึงความชอบไม่ชอบขนาดเราซื้อรถสักคันหนึ่งเลยต้องรีเสิร์ชแทบตายถูกไหมบ้านมันคือสิ่งที่เราอยู่ไปทั้งชีวิตกำหนดพฤติกรรมของผู้อยู่อาศัยไปตลอดการใช้งานของมันทำไมเราไม่ pay attention หรือใส่เวลาใส่ใจคุยกับสถาปนิกถูกไหมครับแล้วหลังจากที่พี่ได้ข้อมูลมาความต้องการหลักของเจ้าของบ้านหลังนี้คืออะไรบ้างครับจริงๆเจ้าของบ้านอยู่กัน4 คนนะครับมีความตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกให้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับทีนี้โจทย์นี้เป็นโจทย์สำคัญอย่างหนึ่งนะที่ว่าเราอยากให้บ้านเนี่ยแต่ละคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเห็นความเป็นไปของกันและกันได้โดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆเขาสมมติการที่คุณพ่อนั่งทานข้าวอยู่ลูกอาจจะนั่งดูทีวีอยู่ข้างบนก็จะตะโกนคุยกันคือเราได้เห็นความเป็นไปความเป็นอยู่ของกันและกันแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องทำให้อีกคนรู้สึกว่าเราสูญเสีย privacy ไปเพราะว่าการเลี้ยงดูลูกเนี่ยถึงจุดหนึ่งเขาก็ต้องเป็นวัยรุ่นอยากมีพื้นที่ส่วนตัวเราจะทำยังไงไม่ให้เขาแบบต้องเป็นส่วนตัวแล้วเข้าห้องนอนตลอดเวลาซึ่งผมมองว่าอันนี้คือมันคือความสุขของการอยู่ในบ้านสุขที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ซึ่งไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญมันต้องเกิดขึ้นด้วยความตั้งใจของเจ้าของบ้านถ่ายทอดด้วยสถาปนิกทำให้เกิดขึ้นได้จริงซึ่งเราก็ผนวกแนวความคิดนี้เข้ากับเรื่องของการทำ natural ventilation การเอาแดดธรรมชาติเข้ามาใช้ลมธรรมชาติเข้ามาใช้นะครับซึ่งเราก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการซิมูเลตอย่างที่แก๊ปเคยถามพี่ว่าพี่คิดว่าอะไรคือหัวใจของบ้านมันคือภาพที่ทุกคนมีความสุขกันอยู่ในบ้านเพราะจริงๆถามว่าบ้านมันก็ไม่มีหัวใจหรอกไม่มีบ้านหลังไหนมีหัวใจบ้านที่มีหัวใจคือบ้านที่คนอยู่อาศัยในบ้านมีความสุขแล้วเราจะพบว่าไอ้บ้านหลังนั้นอ่ะมันจะเปลี่ยนคำว่า house กลายเป็น home บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมีบ้านเราก็เรียกว่า you are my home คือเรารู้สึกว่าเราอยู่คนนี้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าบ้านหรูบ้านสวยบ้านแพงอยู่ที่ว่าเราอยู่ในบ้านเรามีความสุขไหมครับจริงๆจุดสำคัญเลยก็คือการที่เราสามารถที่จะล้วงไปได้ถึงความต้องการของเจ้าของบ้านจริงๆแล้วก็เอาตรงนั้นที่เขาต้องการเนี่ยมาแปลงทำให้มันเกิดเป็นสถาปัตยกรรมที่ดีผมก็จะบอกว่าจริงๆตอนแรกที่เราเริ่มต้นเปิดมาเนี่ยเราก็จะอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนอย่างที่พี่แตงพยายามจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันสามารถที่จะคอนเนคกันเชื่อมโยงกันได้จริงๆถึงแม้ว่ามันจะมีโอ้โหเนี่ย3 ชั้นสูงมากแต่เราสามารถเห็นถึงกันหมดแล้วก็โถงตรงนี้เนี่ยมันมองเห็นกันได้จริงๆนะจริงๆมันเป็นเรื่องดาวเดียวกันตรงที่ว่า connectivity กับความโปร่งโล่งซึ่งพอได้ความโปร่งโล่งมาเนี่ยเราก็จะได้มาซึ่งการระบายอากาศนะครับซึ่งบ้านของเราส่วนใหญ่จะเป็น open plan ต่อให้มันเป็นห้องที่มันสามารถปิดติดแอร์ได้เนี่ยมันก็จะมีโหมดเปิดกับโหมดปิดโหมดเปิดกับโหมดปิดมีข้อดีเพราะว่าหลายๆครั้งมีคนถามว่าบ้าน Green the Well ระบายอากาศได้ดีแล้วในวันที่มันมี PM 2.5 ทำยังไงก็ต้องปิดได้ครับบ้านที่ระบายอากาศได้ดีก็คงปิดได้ด้วยคำว่าปิดเนี่ยคือเราก็ปิดใช่ไหม
แล้วก็ใช้อาจจะเป็นเครื่องกรองอากาศที่อัดอากาศเข้ามาให้ภายในเป็น pressure บวกนะครับฝุ่นมันก็ไม่เข้าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามความต้องการเพราะชีวิตก็คือความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับก็อยากให้เจ้าของมีความสุขกับความเปลี่ยนแปลงนั้นมากกว่าการที่เราตัวเองไปกังวลกับเรื่องอะไรต่างๆโอเคครับพี่นี่ถือว่าเป็นแค่ช่วงแรกครับแต่ก็ได้เห็นแนวคิดที่ชัดเจนโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายนอกของตัวอาคารมากดีกว่าพี่เพราะว่าจริงๆบ้านหลังนี้จริงๆน่าสนใจมากเลยครับได้ครับครับผมออกมาบริเวณสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับพี่แฟนครับอยากให้พี่เล่าถึงเรื่องของฟอร์มของบ้านหลังนี้หน่อยฮะทำไมหน้าตาของมันถึงออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าจะเห็นว่าคือมันมีฟาซาดที่เฉียงๆหน่อยตั้งแต่ตอนผมขับรถเข้ามาเลยนะครับจริงๆเราเอาเรื่องของความต้องการทิศทางแดดทิศทางลมเพื่อนบ้านรวมถึงสินแสมารวมกันเนี่ยมันก็จะออกมาเองว่าถ้าบ้านหันไปทางนู้นมันก็จะเฟซบ้านเพื่อนบ้านที่มีช่องเปิดอยู่บนรั้วเราถูกไหมครับแล้วทิศทางลมทิศทางแดดเนี่ยมันก็เอื้อให้เราวางบ้านเป็นรูปตัว L นะครับแล้วก็มีคอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้มันก็เลือกได้ว่าจะเอาสระว่ายน้ำเนี่ยไว้ตรงนี้หรือไว้ตรงนู้นมีอยู่แค่2 ช้อยส์นะครับผมก็มองว่าอยากให้เกิดความเชื่อมต่อกันก็คือเจ้าของบ้านสามารถเห็นลูกเล่นน้ำได้ลูกว่ายน้ำไม่ต้องตัวดำเพราะว่ามันอยู่ในร่มแล้วก็เล่นได้บ่อยเพราะว่าเราเข้าใกล้ตัวบ้านนะครับก็เป็นแนวความคิดที่จะวางต่างๆส่วนตัวบ้านจริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยฮะเป็นรูปตัว L shape แล้วก็มี split level ครับคือก้อนหน้าเนี่ยมันเป็นส่วนของ family area ซึ่งมันต้องใช้ privacy เพราะว่าเราใช้ด้วยกันตอนกลางคืนตอนหัวค่ำนะครับซึ่งมันอยู่หน้าบ้านเราก็เลยอยากให้มัน1คือได้แสงสว่างได้ลมแต่ว่ากรอง privacy นะครับแล้วเราก็จับมันเอียงนิดนึงเพราะว่าถ้าบ้านขนานไปกับถนนเนี่ยมันจะเหมือนกับเรามีคนคุยกับเราแล้วเราไม่ยอมหันหน้าไปอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันแล้วก็หันอยู่อย่างนี้อย่างใช่เหมือนกับแก๊ปทำไมไม่หันคุยกับพี่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็คือพี่เปรียบเทียบว่าพอขับรถมาเนี่ยเหมือนผมก็หันหน้าแล้วก็ไม่ได้มองคนที่ขับรถมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ผมมองว่าบ้านมันอยู่สุดซอยนะแล้วก็มันเหมือนกับมันไม่มีเฟซของบ้านทีนี้เราก็เลยเหมือนกับแบบให้หันตรงนี้มานิดนึงสาเหตุหนึ่งก็คือไอ้ระแนงเนี่ยมันก็กรองแสงได้ดีขึ้นบัง privacy ได้ดีขึ้นด้วยแล้วมันก็ทำให้ความรู้สึกเหมือนกับมันมีหน้าบ้านที่บิดมารับนิดนึงคือหันมายิ้มอย่างนี้นิดนึงหันมายิ้มนิดนึงแบบเช่นกล้องอยู่นี่ผมก็หันมานี่โอ้โหอย่างเงี้ยหันมารับกล้องนิดนึงหันมารับกล้องนิดนึงมันก็ดูแบบดูเฟรนลี่นิดนึงครับไอตัวรูปแบบของฟาซาดที่กันเนี่ยทำยังไงให้กันแล้วดูแลง่ายกันยังไงให้ยังอยู่ในบัดเจ็ตทำยังไงให้มันดูสวยงามพอประมาณนะครับอย่างระแนงแนวตั้งเนี่ยกันแดดทิศตะวันตกได้ดีระบายลมได้ดีนะครับเวลาฝุ่นเกาะโดนฝนลงมามันก็ล้างตัวมันเองได้ดีแปลนก็คือตรงนี้เข้ามาก็จะมีรถจอดได้2 คันนะฮะจริงๆได้4ครับพี่ตรงเนี้ยที่ทางช่างภาพเหยียบอยู่เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเทิร์ฟบล็อกซึ่งเราอยากให้มันดูเหมือนสนามแต่ว่าพอรถเข้ามาเนี่ยปกติจอด2ใช่ไหมแต่พอมีแขกมาก็คือขยับเข้ามาตรงนี้จอดได้อีก2ครับจากในส่วนของที่จอดรถนะครับเวลาจอดรถเสร็จเวลาเจ้าของบ้านจะเดินขึ้นมาก็คือเข้าทางด้านนี้นะฮะตรงนั้นก็จะมีส่วนของประตูหน้าเป็นที่นั่งใส่ถอดรองเท้าของแขกที่มานะครับส่วนห้องรองเท้าของเจ้าของบ้านจะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราพาเดินไปดูดีกว่าได้ครับคือจริงๆเขาก็เข้าทางนี้ได้เหมือนกันครับคือถ้าเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยการจะเดินออกไปจากข้างในไปข้างนอกก็คือตรงนี้นะครับจริงๆการออกแบบของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของภายในกึ่งภายในภายนอกที่มีหลังคาคลุมแล้วก็ outdoor ครับถามว่ามันมีความสำคัญยังไงเรามองถึงเรื่องกิจกรรมยกตัวอย่างเรา2 คนมีลูกเนี้ยบ้านสำหรับบ้านที่มีเด็กเนี่ยเด็กทำกิจกรรมเยอะแยะมากใน1 วันในวันที่เขาเรียนรู้ต้องถามว่าบ้านสวยๆแบบเนี้ยจะเล่นสีเราก็บอกอย่าเล่นเลยลูกเดี๋ยวโซฟาเปื้อนกระบะทรายอยากจะเล่นน้ำกระมังลงไปแช่น้ำซื้อของเล่นมาจะเล่นน้ำคำถามคือว่าถ้าเรามีพื้นที่ให้เขาเล่นโดยที่เขาไม่ร้อนเราดูแลได้อย่างทั่วถึงมันก็เจอกันตรงกลางใช่พี่เราจะไปปิดกั้นการเล่นของเขาทำไมด้วยการที่ว่าเราเป็นห่วงโซฟาเนี่ยหรอเราไม่อยากให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขามีโอกาสหรออันนี้คือเซมาอินดอร์เอาท์ดอร์มันคือบ้านที่ตอบโจทย์วัฏจักรของชีวิตซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดเพราะว่าบ้าน
จำเป็นจะต้องเซิร์ฟฟังก์ชันของความเป็นบ้านเราไล่แปลนชั้นหนึ่งจากประตูเข้ามาก็คือจะเจอกับส่วนของนั่งเล่นนะพี่แล้วก็โต๊ะกินข้าวนะครับมาตรงนี้ก็เป็น pantry ครับผมด้านหลังตรงนี้คืออะไรฮะรวมถึงฝั่งนี้ด้วยพี่อันนี้จะเห็นว่าเป็นช่องใหญ่ๆตอนนั้นออกไปจะเป็นส่วนของซักล้างแล้วก็ส่วนพักผ่อนของเมดนะครับเห็นว่าประตูจะใหญ่หน่อยเพราะตรงนี้จะเป็นช่องลมของตัวบ้านนะครับซึ่งมันเปิดมาได้สุดแล้วก็มันจะเอาลมจากข้างหน้าบ้านเนี่ยสกู๊ปลงมาแล้วลงช่องนี้โอ้จริงๆถ้ามองไปแบบนี้นี่เห็นเลยว่ามันมีช่องทั้งชั้น1มีชั้นครึ่งแล้วก็ชั้น3ก็ลงมาจริงๆช่องนี้จะมีอยู่2จุดก็คือตรงนี้และตรงนี้ของข้างบนจริงๆตำแหน่งของการวางมันเกิดมาจากเรื่องของโลเคชันที่เราซิมูเลตมันก็จะบอกมาว่าถ้ามีช่องลมมาทางนี้เราจะออกตรงไหนดีก็ออกตรงนี้นะครับคือเป็นทางลมชัดๆเลยนะฮะใช่แล้วก็ในส่วนอีกอันนึงคือห้องอเนกประสงค์นะครับอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไปตามวัฏจักรของการใช้งานของบ้านณวันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเล่นของเล่นลูกนะครับแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นห้องทำกิจกรรมตอนนี้ก็ใช้ในเรื่องของการซ้อมดนตรีในอนาคตก็อาจจะเป็นทำกันบ้านพาเพื่อนมาทำรายงานแล้วทางข้างๆนี่แหละพี่มันมีเป็นช่องทางเดินมามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นผนังสีขาวๆที่มีต้นไม้อยู่ผนังนั่นคือผนังบ้านเพื่อนบ้านแหละแล้วก็มีหน้าต่างด้วยหน้าต่างหลายบานด้วยโอ้โหแต่มันคือชิดมากๆอย่างที่พี่บอกมันไม่ชิดมันอยู่บนนั้นเลยบนนั้นเลยเป็นสิ่งเดียวกันก็คือเราจะไม่เปิดช่องเปิดที่มันอยู่ในระดับสายตาเพราะว่าเปิดไป privacy เสียเขาก็เสียเราก็เสียครับแต่ว่าเราเอาแสงแดดเข้าเวลาเรานั่งเรามองไปรู้สึกมันไม่อึดอัดนะครับเราเจาะช่องเนี้ยอยู่2จุดที่เขามองเข้ามาไม่เห็นเรามองไปไม่เห็นกับอีกจุดนึงคือเลยหลังคาบ้านเขาไปแล้วซึ่งเราก็จะมองไปเห็นท้องฟ้าข้างบนนะครับด้วยปัจจัยแบบนี้เราเลยต้องเอาบ้านเนี่ยเฟซไปทางด้านนู้นก็คือเปิดให้เห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำเราไม่จำเป็นต้องเปิดทุกฝั่งเราเปิดเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคคำถามที่คนน่าจะต้องถามมาแน่ๆเลยก็คือเฮ้ยโถงใหญ่ขนาดนี้ถึงชั้น3เนี่ยแอร์นี่มันยังไงพี่การระบายอากาศที่พี่บอกมันเป็นช่องทางลมเนี่ยพอไหมฮะจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีแอร์นะแอร์อยู่ตรงนี้ตัวนึงนะครับหลายๆคนจะถามอยู่เสมอแหละว่าบ้านที่เป็นดับเบิลสเปซเนี่ยเปลืองแอร์ไหมผมว่าคอมเมนต์เนี่ยต้องมีคลิปนี้ใช่จริงๆมันขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านด้วยสเปซเดียวกันถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าผมชอบเปิดแอร์ทุกครั้งที่ผมอยู่ในบ้าน 100% ถ้าความต้องการเข้ามาแบบนั้นเปลืองแอร์แน่นอนเพราะสเปซมันใหญ่นะแต่โจทย์ที่เราได้มาก็คือผมไม่ชอบเปิดแอร์ผมอยากอยู่ให้สบายโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์มันก็เลยกลายมาเป็นช้อยนี้อย่างตอนนี้เราถ่ายรายการกันมากี่ชั่วโมงแล้วเราไม่ได้เปิดแอร์ใช่พี่แล้วก็มีแค่พัดลม2ตัวนี่ใช่ถ้าเราทำบ้านแล้วเจ้าของบ้านเปิดแอร์ทุกวันเราต้องทำห้องให้เปิดแอร์แล้วขนาดไม่ใหญ่ถูกไหมมันจะเซฟพลังงานได้แต่คุณก็เปิด365วันอยู่ดีแต่สำหรับบ้านที่เขาไม่อยากเปิดแอร์แล้วเราทำให้บ้านเขาอยู่สบายได้ทั้งปีนั่นหมายความว่า365วันเขาอาจจะเปิดแอร์อยู่แค่65วันก็แปลว่าเราประหยัดพลังงานไปได้300กว่า300วันซึ่งอันนี้เป็น strategy ที่ว่ามันได้ทั้งความสบายความสุขแล้วก็การประหยัดพลังงานด้วยเราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อดีกว่าครับพี่อะไรครับข้างบนนี้ก็จะเป็นบันไดโปร่งเนาะบันไดโปร่งเนี่ยคือเราอยากให้บ้านดูไม่อึดอัดเพราะว่าจริงๆบ้านขนาดก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่ามันสูงซึ่งไอ้เรื่องของความสูงเนี่ยมันเกิดมาจากเราต้องการทำสปริตเลเวลนะครับส่วนชั้น2ตรงนี้มันเป็นระยะที่ความสูง floor to floor ไม่สูงมากนะครับมันทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์กันได้ระหว่างพื้นที่ส่วนหลักของบ้านกับพื้นที่ส่วนนี้ซึ่งผมก็ถามเจ้าของบ้านแล้วแหละที่เป็นน้องๆเนาะเขาบอกว่าเขาชอบห้องนี้ที่สุดถามเหตุก็คือว่าเขาได้ดูทีวีแล้วพ่อแม่ก็นั่งคุยกับแขกแล้วเขาก็ได้ดูทีวีไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือห้องนี้มันเป็นห้องที่ติดแอร์ทำมาเพื่อติดแอร์สังเกตซีลิ่งไม่สูงนะครับแล้วก็ใช้งานกันตอนกลางคืนครับผมเชื่อว่าสาเหตุที่เขาตอบว่าเป็นห้องนี้เพราะว่าเป็นห้องที่อบอุ่นที่สุดของบ้านเดี๋ยวเราลองปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับพี่ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดตอนนี้คืออันนี้คือเลื่อนปิดเลยนะอันนี้คือปิดนะครับคือตรงนี้จะเป็นถ้าสังเกตก็คือมันจะเป็นช่องลมขนาดใหญ่นะครับซึ่งช่องลมนี้เรากรอง privacy ด้วยระแนงนะครับแล้วก็หน้าต่างบานนี้เป็นบานเฟี้ยมนะครับถ้าเราจะปิดก็คือเราเลื่อนมาห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องปิดนี่ผมก็เลื่อนมาแบบนี้นะฮะพอดีเฟี้ยมมันก็มีเฟี้ยมอยู่แค่4 บานมันเลยเปิดปิดไม่ได้ยากมากนะครับแล้วก็พอปิดเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เปิดแอร์ได้เลยเนาะแล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนอนห้อง Master Bedroom ห้องลูก2 ห้องนะครับพออาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จก็ลงมานั่งใช้เวลาร่วมกันตัวนี้มันก็เลยเป็นอย่างพื้นที่ที่แบบเอกเนกก่อนที่จะย้ายไปนอนและในเชิง circulation หรือว่าทางสัญจรจริงๆมันก็อยู่กึ่งกลางจริงนะพี่ใช่ครับระหว่างอาบอย่างที่พี่บอกอาบน้ำเสร็จลงมาตรงนี้พ่อแม่อยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาตรงนี้คือจริงๆก็มองไปจนถึงอนาคตนะสมมติลูกโตขึ้นพ่อแม่รอลูกกลับบ้านก็นั่งดูทีวีตรงนี้ก็อยู่หน้าบ้านด้วยใช่ไหมพี่ใช่ก็เนี่ยใครมาส่งไปไหนมาซึ่งห้องนี้มันก็คือก้อนตัวฟาสาดที่เป็นกล่องระแนงไม้ด้านหน้านั่นเองที่บอกว่าเวลาเข้ามาแล้วจะหันมายิ้มให้ใช่หันมายิ้มให้กล่องมันเอียงใช่ไหมพี่แต่ตัวห้องมันก็ตรงธรรมดาโอเคฮะอันนี้ก็ถือว่าจริงๆมันถือว่าเป็นครึ่งชั้นนะพี่นะเป็นชั้น 1.5 ชั้น 1.5 ครับจากนี้เราก็จะขึ้นไปมันเป็นสเปรดขึ้นไปอีกครับชั้น2ไปดูกันฮะครับผมขึ้นไปชั้นบนนะครับครับผมชั้นบนก็เป็นห้องนอน2 ห้องแล้วก็มาสเตอร์เบดรูมอีก1นะครับอันนี้คือเป็นห้องลูกก่อนนะครับแล้วก็ห้องลูกอีกห้องนึงแล้วก็มาสเตอร์เบดรูมอยู่สุดข้างในนี่คือมาสเตอร์เบดรูมตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงหน้าตรงเนี้ยก็ด้วยความที่จากตรงนี้จนถึงข้างล่างเนี่ยมันห่างกันอยู่ประมาณ 1.5 ชั้นเนาะก็เลยมี pantry เอาไว้สำหรับบางทีดื่มน้ำpantry ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ครับตรงนี้คืออาจจะเอาตู้เย็นเล็กอะไรอย่างนี้มาวางใช่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ครับเรื่องของการออกแบบห้องนอนเนี่ยเราทำให้ความรู้สึกไม่อยากให้อึดอัดแล้วก็มีการระบายอากาศแล้วก็กันแดดให้ดีนะครับจริงๆเราก็จะเน้นเรื่องของเอาแสงธรรมชาติเข้ามาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนห้องน้ำที่จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูมันสะอาดกลิ่นไม่อับนะครับแล้วก็สามารถออกไปใช้งานภายนอกได้นะปกติห้องน้ำเนี่ยมันจะเกิดความชื้นเวลาที่เรามีของที่เราต้องซักอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตากในห้องน้ำแล้วก็ออกไปตากข้างนอกนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างระบายอากาศได้ดีได้แสงธรรมชาติแล้วก็ได้ความรื่นรมก็มีต้นไม้วางข้างนอกรู้สึกเหมือนกับแบบเหมือนเราไปรีสอร์ทแล้วห้องน้ำมันไม่ได้แบบห้องน้ำทึบๆครับแล้วก็จะมีพื้นที่ของ walk-in closet ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะครับช่องนี้นี่ขึ้นไปดาดฟ้าเหรอพี่เป็นขึ้นไปดาดฟ้าฮะก็ขึ้นไปเซอร์วิสพวกคอมแอร์แล้วก็เอาไว้ดูดาวดาดฟ้าดูดาวอันนี้จะเป็นช่องของระบายอากาศที่2ช่องที่1อยู่ตรงส่วนที่เปิดออกไปที่เมดให้ไปเมดแต่ที่บอกข้างบนตรงมาก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันบนกับล่างนะครับอย่างตรงนี้ภูมิใจเสนอจริงๆเนี่ยเราจะทำแค่ช่องแสงด้านบนเนาะแล้วตอนการก่อสร้างเนี่ยเขาก็ยังก่อผนังไม่เสร็จเราก็มาเดินดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับงานศิลปะนิดนึงตรงที่ว่าเป็นท้องฟ้าอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีเสาอากาศโผล่ขึ้นมาproportion ของมันสวยงามเราก็เลยอยากให้เจ้าของบ้านเขาได้เห็นงานศิลปะที่ชื่อว่าเสาอากาศและท้องฟ้านะก็ดีกว่าไม่มีแล้วที่สำคัญถ้าสังเกตนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ไม่ร้อนเพราะมันคือทิศเหนือพอเป็นทิศเหนือปุ๊บเนี่ยแดดมันจะค่อนข้างชันครับอันนี้จริงๆมันก็เป็นตอนแรกที่ผมรู้สึกเหมือนกันว่าขึ้นมาปกติชั้นแบบนี้มันมีแนวโน้มที่มันจะร้อนสูงมากเลยนะพี่แต่อันนี้ก็อย่างที่พี่บอกมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นทั้งที่ตอนนี้มันก็เที่ยงอ่ะพี่ครับก็จริงๆขึ้นอยู่กับฉนวนที่เราใช้ที่หลังคาด้วยนะครับแล้วก็พอบ้านมีการไหลเวียนของอากาศเนี่ยความร้อนมันก็ไม่สะสมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ถึงกับร้อนมากครับอันนี้ก็เป็นห้องพระส่วนนี้ห้องพระห้องอเนกประสงค์นะครับก็อาจจะเป็นซ้อมมวยอะไรไปก็ว่ากันนะครับหรือในอนาคตจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับก็มีไอเทมหนึ่งก็คือเป็นช่องแสงนะครับคือก็เรียกว่าเป็น clear story มันจะมีชายคายื่นออกไป
สังเกตว่าแดดที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นแดดแบบนวลๆมันจะไม่ใช่แดดคมๆเนาะซึ่งมันคือการเด้งจากหลังคาของดาดฟ้าขึ้นไปชนตัวฝ้าแล้วก็ลงมาอีกทีนึงซึ่งเราเอาแดดประเภทนี้เข้ามาเพื่อทำให้ตัวอาคารเนี้ยมันไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันแล้วก็ไม่ได้เอาความร้อนเข้ามาในอาคารด้วยคือบ้านหลังเนี้ยเราเอาตัวกล่องของฟังก์ชันการใช้งานล้อมรอบผนังบ้านหมดเลยถ้าสังเกตดีๆซึ่งส่วนใหญ่การทำแบบเนี้ยมันจะได้มาซึ่งบ้านตรงกลางที่มืดแต่เราอยากให้บ้านเนี่ยมันสว่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่จะเอาแสงเข้าแต่เอายังไงให้ไม่เอาความร้อนเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของบ้านนะครับหรือว่าคุณโหน่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยากจะให้พี่โหน่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนแรกที่ให้พี่แตนเนี่ยเป็นสถาปนิกในการออกแบบบ้านหลังนี้ใช่ครับเขาจะมีเหมือนเป็นใบเพื่อมาสอบถามว่าแบบ requirement ความต้องการของเราคืออะไรตอนนั้นเนี่ยรูปแบบคำถามเขาเป็นยังไงบ้างฮะคือก็ค่อนข้างละเอียดนะครับแบบสอบถามที่คุณแตนส่งมาให้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่ว่าตื่นกี่โมงทานข้าวกี่โมงเลิกงานกี่โมงนอนกี่โมงนะครับกลับมาแล้วเนี่ยทำกิจกรรมอะไรดูทีวีบ้างไหมหรือไลฟ์สไตล์เป็นยังไงที่แรกก็สงสัยว่าถามค่อนข้างละเอียดเหมือนโดนซักประวัติแต่พอตอนหลังมาก็เข้าใจว่าคุณแตนเขาจะเอาบุคลิกของเราหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยไปเป็นแฟกเตอร์ในการออกแบบบ้านซึ่งก็ไม่ใช่ของพี่โหน่งคนเดียวต้องเป็นของภรรยาของลูกด้วยภรรยาและลูกก็ต้องมีการคุยใช่ก็นั่งกรอกด้วยกันพอดีลูกยังเล็กก็เราก็ตอบแทนแต่ว่านั่งตอบกับภรรยาพร้อมๆกันครับหลังจากที่คุณแตนก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปนั่งทำแบบอยู่ประมาณผมเข้าใจว่าน่าจะ 3-4 เดือนนะครับแล้วก็ส่งแบบแรกมาให้ดูเนี่ยเชื่อไหมครับว่าผมกับภรรยาเห็นครั้งแรกเนี่ยชอบเลยภรรยานี่ถามว่าอันนี้บ้านตัวอย่างให้คุณแตนเรามาให้ดูเพื่อเลือกหรือว่านี่บ้านเราเลยครับซึ่งก็คือโอเคเลยเพราะว่าได้เขาเรียกอะไร space แล้วก็ความที่มัน connect อย่างที่ตั้งใจไว้อย่างที่ให้ข้อมูลไว้โอเคเลยครับแสดงว่าแบบแรกกับแบบสุดท้ายที่เราสร้างจริงแล้วเนี่ยใกล้กันมากแก้ไขบางส่วนแต่เป็นส่วนน้อยครับเป็นเหมือนกับการเติมเต็มให้มันแบบจากในภาพมาเป็นของจริงให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นครับพอมาอยู่จริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาเลยความร้อนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่าไฟเป็นอย่างที่พี่แตนบอกหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะเขาบอกว่าโอ้ถูกมากก็ประทับใจมากเพราะว่าพอเปิดบ้านเปิดหน้าต่างเปิดอะไรแล้วเนี่ยลมมันเข้าจริงๆแอร์นี่แทบจะไม่ได้เปิดเลยเพราะตอนแรกพี่แตนบอกว่าเจ้าของเขาก็ไม่เชื่อเรานะว่าลมมันจะผ่านจริงไหมอะไรไม่เชื่อครับเพราะจริงๆแล้วนี่ภรรยาผมเนี่ยติดแอร์หมายถึงว่าอยู่ในห้องปรับห้องแอร์ตลอดเวลาพอมาอยู่ก็ยังไม่เชื่อว่าจะอยู่ได้หมายถึงว่าด้วยอุณหภูมิที่มีลมถ่ายเทปรากฏว่ามาอยู่ก็อยู่ได้ก็เย็นสบายจริงๆย้อนไปถึงคอนเซปต์ที่ตั้งใจให้บ้านหลังนี้เป็นนะครับก็คืออยากจะให้อย่างที่พูดตอนแรกว่าอยากให้มันเชื่อมโยงกับสมาชิกในครอบครัวอยากให้บ้านนี้เป็นองค์ประกอบที่มาเสริมคือพอบ้านมันเป็นองค์ประกอบที่เสริมเนี่ยสมาชิกในครอบครัวก็จะสามารถมีกิจกรรมมันก็จะส่งเสริมให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นใกล้ชิดขึ้นแล้วก็อบอุ่นขึ้นเย็นๆผมกลับมาทำงานก็นั่งอยู่แล้วก็นั่งอยู่ที่ระเบียงด้านนอกลมก็เย็นๆตามที่คุณแตนออกแบบไว้แล้วก็เล่นน้ำกับลูกบางทีลูกเล่นน้ำเราก็นั่งดูภรรยาไม่ลงน้ำก็ทำแบบข้าวมาก็มานั่งรอมันเป็นอะไรที่บ้านเนี่ยได้เข้ามาซัพพอร์ตหรือเสริมความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวจริงๆครับก็จริงๆแค่ฟังเล่าก็เราก็เห็นภาพของความอบอุ่นในครอบครัวได้ชัดเจนเลยนะครับก็สมกับที่บ้านหลังนี้เนี่ยตั้งชื่อว่า I House ก็คือชื่อของลูกสาวนั่นเองลูกสาวคนโตครับครับผมนอกจากบ้านหลังนี้เนี่ยเห็นว่ามีอาคารรูปแบบอื่นที่ถูกสร้างแล้วออกแบบด้วยแนวคิดลักษณะเดียวกันเลยนะฮะมีอะไรบ้างครับพี่จริงๆของที่บริษัททำเนี่ยหลักๆจะเป็นบ้านแล้วก็เป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็ออฟฟิศที่เป็น private owner ครับแล้วก็พวกอาคารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรืออาคารพักฟื้นผู้สูงอายุครับแต่ทุกโจทย์ก็คือจะใส่ความกรีนกับเรื่องของ well-being เข้าไปหมดจริงๆต้องเรียกได้ว่าเราเอามนุษย์หรือผู้ใช้งานอาคารเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของการออกแบบ
เหมือนกับที่เราเอาเจ้าของบ้านเป็นจุดศูนย์กลางการออกแบบเพียงแต่วิธีคิดวิธีการ approach อาจจะไม่เหมือนกัน 100%แต่ว่าเราเชื่อว่าสถาปัตยกรรมมันเกิดขึ้นมาเพื่อ support คุณภาพชีวิตของคนนะครับแล้วก็เราเลือกเฉพาะโปรเจกต์ที่เราคิดว่าเราสามารถ contribute ให้ได้ถ้าโปรเจกต์ที่มาแนวแบบฟุ้งฟริ้งมากๆแบบ commercial จ๋าๆเนี่ยก็เราทำได้นะแต่เราไม่ได้ถนัดมีคนที่ถนัดกว่าเราแน่ๆนะครับแล้วเห็นว่ามีงานที่แบบเพิ่งได้รางวัลไปด้วยใช่ไหมพี่เป็นโรงเรียน Raintree International นะครับอันนี้เป็นของรางวัลของอาสานะครับเป็น Emerging Architecture ปี 2019เป็น Gold Medal ครับก็จะเห็นว่างานสถาปัตยกรรมของ Greenwell ก็คือสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอาคารแบบไหนเราก็ไม่ลืมที่จะใส่เรื่องของ Green เรื่องของ Well-being เข้าไปแล้วก็การมองถึงมนุษย์มองถึงคนที่อยู่ในสถาปัตยกรรมนั้นเป็นหลักนะครับทีนี้ผมก็เพิ่งคุยกับพี่แตนว่า Greenwell เนี่ยก่อตั้งมาก็10 ปีแล้วพี่ในเส้นทางการเดินทางแนวคิดปรัชญาหรือว่าเป้าหมายที่เราเคยมีก่อนหน้านั้นกับวันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมพี่ครับก็ต่างเยอะครับคือเราทำงาน residential หลักๆพอเราทำไปเรื่อยๆเราจะพบว่ามันมีปัญหาที่เกิดซ้ำๆตั้งแต่เรื่องของการสื่อสารกับ owner การทำบ้านซึ่งไม่ได้โฟกัสเรื่องการอยู่อาศัยในช่วงแรกเราก็ต้องพยายามหาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำเราก็เลยพยายามสร้างวิธีการทำงานของเราขึ้นมาเองเลือกวิธีที่จะคุยกับ owner มีแบบสอบถามมีการขั้นตอนในการทำงานรวมถึงการซิมูเลตเรื่องของทิศทางแดดทิศทางลมไปจนถึงเรื่องของวัสดุไปจนถึงเรื่องของการคอนโทรลหน้างานคือเราแทบจะเรียกได้ว่าทำในสิ่งที่เราคิดว่าอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้บ้านมันออกมาดีโดยที่ไม่ได้คิดว่านี่มันเป็นสถาปนิกหรือไม่สถาปนิกเรามีความเชื่อว่าการที่ใครสักคนจะมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่งมันไม่ได้ควรจะต้องเอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งเราเอาความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างโอนเนอร์กับเราเป็นตัวตั้งดีกว่าซึ่งจริงๆ Greenwell เนี่ยอยากทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีกับคนในทุกๆกลุ่มที่ต้องการจะมีบ้านเราอยากทำบ้านราคาแบบหลักแสนให้คุณภาพชีวิตดีแน่นอนว่ามันยากที่สุดเลยแหละเพราะว่ามันไม่มีทรัพยากรมันก็ต้องมีความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับเราเองก็พยายามที่จะดูงานต่างประเทศพัฒนาวิธีการออกแบบรวมถึงการหา material วิธีการก่อสร้างที่น่าจะเกิดผลที่ดีหวังว่าสักวันหนึ่งเราสามารถที่จะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีในการอยู่อาศัยกับคนในทุกๆกลุ่มได้นะครับจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็มันลึกซึ้งมากนะพี่เพราะว่าถ้าเราจะมองว่ามันก็คือการทำหน่วยย่อยของสังคมคือครอบครัวให้ดีที่สุดก่อนซึ่งพอบ้านดีก็ส่งผลให้คนดีคนดีก็มีพลังมีสุขภาพจิตที่ดีออกไปทำงานจริงๆต้องเรียกว่ามีส่วนแต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับคนแหละแต่ยกตัวอย่างนะเหมือนเราเคยดูรายการทีวีแชมเปี้ยนใช่ไหมเราไปสัมภาษณ์ร้านอุด้งร้านหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบสีหน้าของคนที่กินแล้วมีความสุขเราเป็นได้มากกว่านั้นเยอะเราเป็นสถาปนิกที่ทำให้เขามีความสุขอยู่ในบ้านของเขาอีก 30-40 ปีถ้าเรามองในลักษณะนั้นเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าการที่เราจะเอาบ้านเราไปได้รางวัลหรือได้คำสรรเสริญจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนอยู่แล้วลองคิดดูว่าไอ้ความสุขหรือความดีงามของการที่ครอบครัวหนึ่งจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยพอมันประกอบเข้ากัน100 ครอบครัว1,000 ครอบครัว10,000 ครอบครัวมันกลายเป็นว่าสังคมมันก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปเองครับสารที่พี่ต้องการจะส่งไปอ่ะนอกจากจะส่งไปถึงเจ้าของบ้านแล้วก็คือส่งไปถึงน้องๆสถาปนิกรุ่นใหม่ที่เขามีโอกาสได้ดูคลิปบ้านเนี่ยพี่ซึ่งผมว่าความสำคัญก็คืออาจจะต้องให้พี่เป็นคนบอกว่าถ้าเทียบกันตอนที่พี่ยังเป็นเด็กอยู่หรือผมเป็นเด็กอยู่เนี่ยการออกแบบของเราเนี่ยเราไม่ได้เจอเจ้าของบ้านจริงใช่ไหมพี่เราจะมุ่งเน้นว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเอาสวยเอาฟอร์มเท่ๆฟังก์ชันก็โอเคแหละแต่คือผมรู้สึกว่าตอนนี้พอพี่โตขึ้นมาผ่านมาGreenwell 10 ปีแล้วเนี่ยในมุมมองของพี่คือพี่คิดว่ามันควรจะเวทบาลานซ์ยังไงจริงๆผมมองว่าทั้งหมดมันจะถูกหล่อหลอมด้วยเองไม่รู้สิพอเราเข้าหน้างานบ่อยๆเจอเจ้าของบ่อยๆไอ้ความสุขของเขามันจะกลายเป็นความสุขของเราและไอ้ความทุกข์ของเขามันก็กลายเป็นความทุกข์ของเราเข้าใจไหมแล้วไอ้รางวัลที่ดีที่สุดมันกลายเป็นว่าเราเห็นรอยยิ้มของเขาและไอ้ความรู้สึกเรานอนไม่หลับเลยมันคือการที่เขามาคอมเพลนว่าเอ้ยมันเกิดปัญหาขึ้นทีนี้ถ้าเราถูกขับดันด้วยความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันมีทางออกหรือทางไปอยู่แค่ทางเดียวคือทำให้บ้านของเขามันดีในแบบที่มันควรจะเป็นไม่ใช่แบบที่เราอยากให้มันเป็น
ผมเชื่อว่าเทปนี้มันคงยาวหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นไปด้วยเรื่องที่ผมก็อยากจะเล่าพี่แล้วก็ผมรู้สึกว่าในวัยที่ผมโตขึ้นมาเนี้ยทำงานออกแบบเหมือนกันแนวคิดผมก็ค่อนข้างจะไปคล้ายๆกับพี่ในมุมที่ว่าพอโตขึ้นอ่ะไอ้คำที่พี่บอกว่าหล่อหลอมคือเหมือนแบบมันค่อยๆขัดเกลาเองนะพี่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรที่แพชชั่นมันใหญ่ขึ้นไม่ใช่เพื่อตัวเองนะเพื่อสังคมบ้างหรือเพื่อคนอื่นจะได้รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่ามันเป็นแค่ทัศนคติซึ่งเราไม่ได้คิดว่าทุกคนจะต้องคิดแบบนี้หรือคิดแบบนี้แล้วมันจะดีมันคือสิ่งที่เรากลายเป็นแล้วเราก็เอาสิ่งที่เรากลายเป็นเนี่ยมาบอกว่าโอเคเรามีตัวตนอยู่ด้วยวิธีแบบนี้นะครับแล้วถ้ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดหรืออะไรต่างๆของน้องๆที่กำลังจะหาแนวทางของตัวเองเราก็ยินดีครับจริงๆก็เป็นคาแรคเตอร์ของบริษัทสถาปนิกบริษัทเทคที่มันหลากหลายก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไปแต่อย่างน้อยวันหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าแบบว่าน้องๆที่ดูอยู่ว่าจะแบบฉันจะมีคาแรคเตอร์แบบไหนแต่ไม่ว่าคาแรคเตอร์จะเป็นยังไงขอให้โกเป็นโกเดียวกันคือทำเพื่อสังคมและประเทศชาติให้ดีขึ้นถ้าผมเชื่อว่าไม่ว่าใครจะเล่นสไตล์ไหนแต่ขอให้โกเป็นโกเดียวกันผมเชื่อว่าเราทำประตูได้แน่นอนเราจะเล่นไม่เลิกนะพี่วันนี้ขอบคุณพี่แตนมากเลยครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ